แมคโครจิ้งดัมจิ้งครับโอ้โหกับท่อระบายน้ำครับท่อน้ำมาอย่างใสเลยครับไหลไปไหนกันแล้วครับเนี่ยตักน้ำครับตักน้ำครับโอ้โหตักน้ำออกครับแมคโครตักน้ำออกเลยครับน้องพายุมาแล้ววันนี้ตักน้ำครับนี่ครับเป็นคลองไส้ไก่นะครับมาดูแมคโครกันนะครับแมคโครจิ้งครับนี่ครับแมคโครของเรานะครับพร้อมขุดลอกท่อนะครับทำท่อนะครับวันนี้อุ้ยขุดวางท่อขุดถมท่อนะครับกับแมคโครของเรานะครับมาเช็คภาพเสร็จแล้วครับนี่วักน้ำหน่อยครับวักน้ำไหมครับแมคโครจิ้งครับนี่ครับวันนี้เราไปกันขุดวางท่อประปานะครับท่อระบายน้ำครับแมคโครตักนะครับวันนี้มากันแล้วก็ขุดกันต่อเลยนะครับตักน้ำครับตักยังไงก็ไม่แห้งครับน้ำเข้ามาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้น้ำท่วมเยอะครับผมเราก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับตักเสร็จก็ไปอาบน้ำกันด้วยนะครับคุณน้องๆคุณหนูๆมีเสียงอะไรมาอีกครับโอ้แมคโครซิ่งดัมซิ่งไทยแลนด์มาแล้วครับวันนี้โอ้ทำเป็นไงครับแมคโครตักดีๆครับตักดีๆขับดีๆครับคนขับแมคโครครับตักกันดีๆนะครับนี่เดี๋ยวแมคโครล้มขึ้นมานะครับเสียหายต้องใช้เงินกู้กันนี่ครับต้องชวนพวกมาลากกันอีกครับนี่ครับตักน้ำครับตักครับโอ้โหแมคโครคันนี้ครับของน้องพายุมาแล้วครับแมคโครคันนี้ได้มาจากบ้านคุณลุงนะครับที่บ้านมวลคุณลุงให้มานะครับแมคโครซิ่งดัมซิ่งนะครับตักกันเลยครับวันนี้โอ้โหครับนั่งลงในน้ำแล้วครับนั่งลงในน้ำแล้วก้นเปียกหมดแล้วครับดูครับแมคโครน้องพายุมาแล้วครับตักกันทั้งวันเลยครับเปลี่ยนชุดกัน2-3 ชุดอีกแล้วครับวันนี้แมคโครตักวางท่อระบายน้ำนะครับวันนี้วางท่อระบายน้ำนี่ครับน้ำกำลังไหลเลยครับกั้นของเรากั้นทางน้ำไว้นะครับนี่ครับแมคโครจิ้งดัมซิ่งมาแล้วครับวันนี้คลิปนี้ตักกันไปครับตักน้ำนะครับนี่ครับตักกันแล้วครับตักเลยครับตักยุงก็เยอะครับยุงเยอะครับต้องก่อไฟไล่ยุงด้วยนะครับแม่ไม่ถุมไฟเลยครับไปไหนซะแล้วครับคุณแม่ให้น้องตักอยู่คนเดียวก่อไฟสุ่มไล่ยุงใครครับโอ้นี่ครับขุดคลองขุดทางระบายน้ำครับโครงการผันน้ำออกจากเมืองป้องกันน้ำท่วมโอ้ยยุงกัดครับยุงกัดยุงกัดนะครับก่อไฟไล่ยุงนะครับไหนครับมันคืออะไรครับน้องพายุมาแล้วคอนเทนต์วันนี้ครับแมคโครขุดท่อวางท่อนะครับนี่ครับมีท่อ3 นิ้วนะครับท่อ3 นิ้วครับเรามาวางกันนะครับนี่ครับแมคโครตักยังไงดีครับผมยังไงดีครับลงกันไปในน้ำเลยครับลงกันไปในน้ำเลยโอ้โหมีคลิปใหม่นะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กันด้วยนะครับน้องพายุมาแล้วนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กันด้วยนะครับแมคโครซิ่งนะครับวันนี้ลองเอาอกล้อมาจอดด้วยครับอกล้อฝีไปเอาอกล้อมาจอดด้วยครับตากครับตากรถดำตักแมคโครครับโอ้มาอีกแล้วครับเพื่อนบ้านมาอีกแล้วครับแมคโครครับแมคโครมาแล้วครับ6 ล้อมาแล้วรถดำมันทุกกินมันทุกสายครับขับระวังครับขับระวังนี่ครับขับผ่านไปแล้วครับโอ้โดดเทียบท่าแล้วครับโดดเทียบท่าแล้วครับวันนี้แมคโครซิ่งครับตักครับตักน้ำหรือตักหินตักทรายครับตักอะไรก่อนดีครับอุ้ย
ตักไปเลยครับตักครับเอาแมคโครถอยไปเลยครับ6 ล้อถอยมารับเลยครับถอยมารับเลยทีเลยครับทีแล้วครับทีแล้ว